หากย้อนเวลากลับไปประมาณ60ปีที่แล้วถ้าเราบอกว่าสิงคโปร์จะเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในอาเซียนและเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเศรษฐกิจและการเงินของโลกยุคใหม่ทุกคนในตอนนั้นคงได้แต่หัวเราะและคิดว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรหรือบางคนอาจจะสงสัยอยู่เลยว่าสิงคโปร์นั้นอยู่ตรงไหนของแผนที่โลกด้วยซ้ำเพราะตอนนั้นสิงคโปร์ยังเป็นประเทศเกิดใหม่ และประชาชนในประเทศถือว่ายากจนมาก เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียตอนนั้นเลยก็ว่าได้ แต่ชายที่ชื่อรีกวนยูคนที่สามารถเปลี่ยนสิงคโปร์จากประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปเอเชียให้กลายมาเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยสูงเป็นอันดับที่5ของโลกได้อย่างไร วันนี้เรื่องของเขาชวนเราคิดพอดแคสต์จะชวนคุณมาคุยถึงเรื่องราวการสร้างชาติของสิงคโปร์และชายที่ชื่อว่าลีกวนยูที่ได้รับการขนานนามว่าคือบิดาแห่งสิงคโปร์ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความเพื่อให้เข้าใจประวัติศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์กันก่อนนะคะสิงคโปร์แต่ก่อนถูกเรียกว่าเทมาเซกและเป็นเส้นทางเดินเรือที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณในศตวรรษที่17ซึ่งเป็นยุคล่าอาณานิคมของโลกตะวันตกทำให้สิงคโปร์หรือเทมาเซกถูกยึดครองโดยฮอลันดาเพื่อต้องการผูกขาดการค้าเครื่องเทศในภูมิภาคแถบนี้ต่อมาช่วงศตวรรษที่19อังกฤษซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่ได้เข้ายึดครองอินเดียได้แล้วก็ตั้งบริษัท East India Company ขึ้นเพื่อใช้ในการควบคุมการค้าในแถบภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอินเดียกับจีนในระหว่างนั้นเองอังกฤษอยากจะหาสถานที่ตรงกลางระหว่างอินเดียกับจีนเอาไว้เป็นจุดแวะพักแล้วก็ได้มาพบกับสิงคโปร์จึงพยายามเข้าแย่งชิงพื้นที่ตรงนี้จากฮอลันดาและก็ทำได้สำเร็จและตั้งเป็น Strait Settlement ที่ประกอบไปด้วยปีนังดินดิงมะละกาลาบวนและก็สิงคโปร์อังกฤษในตอนนั้นได้ส่งเซอร์โทมัสสแตนฟอร์ดราฟเฟลมาดูแลพื้นที่ในสิงคโปร์เซอร์โทมัสทำให้สิงคโปร์กลายเป็นเมืองท่าเสรีและเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาคนี้แม้ว่าเศรษฐกิจของสิงคโปร์จะรุ่งเรืองจากการเป็นเมืองท่าแต่เงินส่วนใหญ่กลับเข้ากระเป๋าอังกฤษเพราะเป็นเจ้าของอาณานิคมทำให้คนสิงคโปร์ก่อการจลาจลต่อต้านอังกฤษอยู่บ่อยครั้งจนในที่สุดอังกฤษได้จัดตั้งรัฐบาลของอังกฤษที่ปกครองสิงคโปร์ทำให้ฐานอำนาจของอังกฤษในสิงคโปร์มั่นคงมากขึ้นแต่ในปี 1942 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นได้เข้ามาขับไล่ชาติตะวันตกออกจากภูมิภาคอาเซียนและทำลายฐานอำนาจของอังกฤษในสิงคโปร์จนหมดสิ้นแต่การเข้ามาของญี่ปุ่นก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนชาวสิงคโปร์อยู่ดีกินดีขึ้นกลับตรงกันข้ามเพราะญี่ปุ่นกดขี่ข่มเหงคนสิงคโปร์อย่างมากจนมีเหตุการณ์สังหารหมู่คนสิงคโปร์เชื้อสายจีนกว่า 100,000 คนคนจีนในสิงคโปร์จึงได้อพยพออกนอกประเทศเพื่อหนีความวุ่นวายและหนึ่งในคนจีนที่ลี้ภัยไปอังกฤษก็คือลีกวนยูชายซึ่งต่อมามีบทบาทอย่างมากในการพลิกฟื้นประเทศสิงคโปร์เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นแพ้สงครามทำให้ต้องคืนสิงคโปร์กลับมาให้กับอังกฤษแต่ว่ากันตามตรงอังกฤษตอนนั้นก็บอบช้ำเพราะสงครามโลกครั้งที่2มาอย่างมากไม่มีเงินทุนในการพัฒนาประเทศอาณานิคมต่างๆของตัวเองบวกกับอังกฤษมองว่าสิงคโปร์เป็นแค่เมืองท่าไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรที่ตัวเองจะหาประโยชน์ได้นอกจากทำเลเท่านั้นจึงเริ่มให้ความสนใจกับสิงคโปร์น้อยลงและอยากจะประกาศอิสรภาพให้กับประเทศในแถบอาเซียนรวมทั้งสิงคโปร์ด้วยตัดกลับมาที่ลีกวนยูเกิดเมื่อวันที่16กันยายนปี1923ช่วงที่เขาเกิดสิงคโปร์ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษเขาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะของสิงคโปร์และได้ทุนไปเรียนที่ประเทศอังกฤษช่วงสงครามโลกครั้งที่2ตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองสิงคโปร์ช่วงนั้นระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษ
เขาไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมจากคนตะวันตกจนทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาได้มีโอกาสกลับมาที่สิงคโปร์เขาจะทำให้ประเทศบ้านเกิดของเขามีความเท่าเทียมกันในทุกเชื้อชาติและศาสนาหลังจากเรียนจบเขาก็กลับมาตั้งพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคกิจประชาชนหรือ People Action Party ประกอบกับช่วงปี 1959 อังกฤษเริ่มให้สิงคโปร์ปกครองตนเองทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์และดำรงตำแหน่งยาวนานถึง 31 ปีจนถึงปี 1991 ต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงทศวรรษที่ 60 ประเทศสิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศเกิดใหม่เป็นเกาะเล็กๆที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรรายได้หลักของคนสิงคโปร์ในตอนนั้นก็คือทำงานในท่าเรือให้กับกองทัพอังกฤษและรายได้จากตรงนี้คิดเป็น 20% ของ GDP ของสิงคโปร์ในเวลานั้นสิงคโปร์ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเองประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีการศึกษาและยากจนอีกทั้งยังมีความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนาอีกด้วยในประเทศสิงคโปร์มีประมาณ 4 เชื้อชาติหลักๆก็คือจีนอินเดียมาเลเซียและทมิฬด้วยปัญหาที่รายล้อมสิงคโปร์มากมายทำให้ลีกวนยูและคนสิงคโปร์ส่วนใหญ่ในตอนนั้นคิดว่าการพาสิงคโปร์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับมาเลเซียน่าจะช่วยให้สิงคโปร์ที่กำลังตั้งไข่อยู่รอดได้เพราะตอนนั้นมาเลเซียเป็นประเทศที่ร่ำรวยกว่ามีทรัพยากรธรรมชาติมากกว่าและยิ่งใหญ่กว่าสิงคโปร์ความพยายามของลีกวนยูและพรรคพวกประสบความสำเร็จเพราะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในเวลานั้นก็คือตุนกูอับดุลรามานยอมรับให้สิงคโปร์เป็นรัฐที่ 15 ในประเทศของมาเลเซียในปี 1963 แต่ในวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1965 มาเลเซียก็ขับสิงคโปร์ออกจากหนึ่งในรัฐของประเทศมาเลเซียเพราะกลัวว่าจะมีปัญหาการเมืองภายในและความวุ่นวายจากเรื่องเชื้อชาติความเจ็บปวดจากการถูกขับออกจากมาเลเซียทำให้ลีกวนยูกล่าวทั้งน้ำตาว่าผมต้องการสร้างสิงคโปร์ที่เต็มไปด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติและความเห็นต่างกันให้กลายเป็นบ้านเกิดเมืองนอนแต่ผมจะทำอย่างไรเมื่อสิงคโปร์เป็นดินแดนเล็กๆปราศจากทรัพยากรธรรมชาติและมีปัญหาสังคมอยู่มากมายขนาดนี้สื่อมวลชนหลายแขนงมองว่าอนาคตของสิงคโปร์คงมืดมนสุดๆแต่หลังจากนั้นได้ไม่นานในปี 1968 อังกฤษประกาศจะถอนทหารออกจากสิงคโปร์และจะทำให้คนทำงานในท่าเรือนั้นถูกลอยแพซึ่งรายได้ส่วนนี้คือ 20% ของ GDP ของสิงคโปร์ทีเดียวปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเขาอย่างมากมายจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าต่อจากนี้ไปสิงคโปร์จะต้องเติบโตและยิ่งใหญ่ด้วยลำแข้งของตัวเองเขาเริ่มแก้ปัญหาของประเทศโดยการสร้างความมั่นคงในอำนาจให้กับตัวเขาและพรรคการเมือง PAP ซะก่อนไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามคอมมิวนิสต์กำจัดพรรคการเมืองอื่นๆที่เห็นต่างทำให้พรรคของเขานั้นแข็งแกร่งและชนะการเลือกตั้งมาโดยตลอดแม้ว่าจะมีคนบอกว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงก็ตามแต่เขาก็ไม่สนใจเดินหน้าต่อด้วยการปฏิรูปการศึกษาซึ่งวิธีนี้เองสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่สิงคโปร์กำลังเผชิญอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจสังคมความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนารวมถึงการไม่มีทรัพยากรธรรมชาติแต่การพัฒนาคนเพียงอย่างเดียวสามารถแก้ไขปัญหาของสิงคโปร์ได้เกือบทุกอย่างเขาปฏิรูปการศึกษาโดยการยุบโรงเรียนเฉพาะเชื้อชาติออกไปเขาคิดว่าโรงเรียนเหล่านี้มีแต่สอนภาษาและค่านิยมของชาติของตนส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกทางเชื้อชาติและศาสนามากขึ้นไปอีกทั้งระบบการศึกษาของสิงคโปร์เน้นความเท่าเทียมกันไม่มีเส้นสายไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหนฐานะทางครอบครัวเป็นอย่างไรเมื่อเข้าสู่ระบบการศึกษาทุกคนจะเท่าเทียมกันความสำเร็จของคุณวัดกันที่ผลการเรียนทุกคนในสิงคโปร์สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณมีความสามารถมากพอวิธีนี้สามารถแก้ปัญหาเรื่องเชื้อชาติในสิงคโปร์ลงไปได้อีกทั้งยังสร้างทรัพยากรบุคคลให้ตอบโจทย์กับการพัฒนาประเทศและการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยมุ่งเน้นให้คนเข้ามาศึกษาในสายอาชีวะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและมีการใช้คอนเซปต์
การค้านำการศึกษาทำให้รัฐบาลและบริษัทเอกชนได้ร่วมมือกันศึกษาว่าสาขาวิชาไหนเป็นที่ต้องการของตลาดหรืออุตสาหกรรมในแต่ละช่วงเวลาเพื่อจะได้ผลิตคนให้ตอบโจทย์ธุรกิจและอุตสาหกรรมอีกทั้งการเรียนการสอนในระบบสิงคโปร์จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดและยังขับเคลื่อนให้สิงคโปร์เป็นเมืองท่าเสรีสิ่งเหล่านี้ดึงดูดให้บริษัทข้ามชาติทั้งหลายมาตั้งบริษัทที่สิงคโปร์มากขึ้นเพราะนอกจากจะได้แรงงานที่ใช่แล้วยังไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอีกด้วยจนในที่สุดสิงคโปร์ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางการค้าการเดินเรือการเงินและการบินของภูมิภาคอย่างในปัจจุบันถ้าใครอยากรู้ว่าการปฏิรูปการศึกษาของสิงคโปร์ไปถึงขั้นไหนนั้นเรามีข้อมูลจากสถาบันจัดอันดับการศึกษาที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกระบุว่าในปี 2024 มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในทวีปเอเชีย 5 แห่งแรกมีมหาวิทยาลัยของสิงคโปร์ติดอยู่ 2 แห่งจาก 5 แห่งนั่นก็คือ National University of Singapore อยู่ที่อันดับที่ 1และนันยาง Technological University อยู่ในอันดับที่ 4 โดยที่ National University of Singapore ยังถูกจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 8 ของมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกซึ่งอยู่ในอันดับที่สูงกว่ามหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่งในอเมริกาอย่างมหาวิทยาลัย Princeton Pennsylvania Yale รวมไปถึงโคลัมเบียนอกจากนี้ในปี 2021สิงคโปร์ให้งบประมาณด้านการศึกษาของประเทศอยู่ที่ 476,000 ล้านบาทหรือคนละ 86,600 บาทต่อปีซึ่งสูงกว่าประเทศไทยถึง 16 เท่าแม้ว่านายลีกวนยูจะจากไปเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2015 ด้วยวัย 91 ปีแต่สิ่งที่เขาสร้างให้กับประเทศสิงคโปร์นั้นมากมายนักสามารถเปลี่ยนประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปเอเชียเป็นประเทศผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกโดยใช้เวลาแค่ชั่วอายุคนจากพลังแห่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่สิงคโปร์มีในเวลานั้นถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเพื่อนๆได้อะไรจากเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้บ้างคะส่วนเราสามารถถอดบทเรียนออกมาได้ 3 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เป้าหมายที่ชัดเจนและการไม่ยอมแพ้จะเห็นว่าประเทศสิงคโปร์เมื่อเกือบ 60 ปีที่แล้วเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ยากจนและไม่มีอะไรไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆในแถบอาเซียนได้เลยแต่ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนของลีกวนยูที่จะทำให้บ้านเกิดของตัวเองมีความเท่าเทียมและสามารถต่อสู้กับโลกตะวันตกได้จึงพยายามหาทางพัฒนาประเทศแม้ว่าในช่วงแรกของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะมีปัญหารุมเร้ามากมายไม่ว่าจะเป็นการถูกขับออกจากมาเลเซียที่ตอนแรกหวังว่าจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับประเทศเกิดใหม่อย่างสิงคโปร์หรือการที่อังกฤษจะถอนกองทัพออกทำให้แหล่งรายได้หลักของประเทศหายไปแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และพยายามเดินหน้าตามแผนที่วางไว้และสามารถนำพาสิงคโปร์กลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของอาเซียนไปแล้วถ้าวันนั้นลีกวนยูยอมแพ้หรือไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิงคโปร์ในวันนี้จะเป็นอย่างไร 2. พลังแห่งการพัฒนาคนคือทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดแม้ว่าประเทศนั้นจะไม่มีอะไรเลยแต่ถ้ามีคนที่มีคุณภาพคนเหล่านั้นจะนำพาทุกอย่างกลับมาให้กับประเทศของเขาในที่สุดลีกวนยูมีความฉลาดในการหยิบสิ่งที่ประเทศของตัวเองมีนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดทั้งที่สิงคโปร์ไม่ได้มีแต้มต่ออะไรเลยไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติเหมือนกับประเทศอื่นๆซ้ำยังมีปัญหาอื่นๆมากมายรอให้แก้อยู่แต่ลีกวนยูเลือกหยิบสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนมาพัฒนาเพื่อให้คนพวกนั้นไปแก้ปัญหาต่างๆอีกทีหนึ่งเราจะเห็นตัวอย่างจากในระดับประเทศแล้วว่าการพัฒนาคนสามารถช่วยให้ประเทศเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างไรถ้าลงมาดูในส่วนของปัจเจกชนบ้างหากวันนี้คุณไม่มีแต้มต่ออะไรเลยไม่ว่าจะเป็นฐานะทางบ้านรูปร่างหน้าตาหรือความสามารถพิเศษใดๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณเติบโตหรือประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือพลังแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิงคโปร์เป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่าศักยภาพของคนนั้นมีค่ามากแค่ไหนแล้วคุณล่ะ
อย่ามองข้ามศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเองจงนำมันออกมาใช้และพัฒนามันอย่างสม่ำเสมอ 3. การมีวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำสิ่งที่โชคดีของประเทศสิงคโปร์ก็คือการมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และมีภาวะผู้นำสูงเราเชื่อว่าถ้าวันที่สิงคโปร์เริ่มก่อตั้งประเทศและถ้าผู้นำในวันนั้นไม่มีวิสัยทัศน์หรือมีความเป็นผู้นำที่มากพอสิงคโปร์ก็คงเหมือนประเทศเกิดใหม่หลายๆแห่งที่ยังวนเวียนอยู่กับปัญหาทางการเมืองความวุ่นวายทางสังคมรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจแต่การที่ลีกวนยูเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นั้นทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดและยั่งยืนเมื่อประชาชนในประเทศเห็นแล้วว่าผู้นำคนนี้สามารถนำพาตัวเองและประเทศอยู่รอดได้ปัญหาต่างๆในประเทศก็จะลดน้อยลงทำให้ประเทศเติบโตทางเศรษฐกิจสังคมและก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องของเขาชวนเราคิดที่นำมาฝากกันในวันนี้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศแต่จริงๆหลักการหรือข้อคิดที่ได้มาก็สามารถนำมาปรับใช้กับผู้ชมทุกคนได้นะคะและถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือได้ข้อคิดมากกว่าที่เราสรุปไปสามารถบอกกันมาผ่านทางคอมเมนต์ได้ค่ะและถ้าใครอยากให้ทางช่องทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เหมือนเคยค่ะและก่อนจากกันขอฝากคำคมจากลีกวนยูที่พูดว่าการทำอะไรดีๆเพื่อผู้อื่นคือเหตุผลที่ดีในการมีชีวิตอยู่หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นBe yourself, be better สวัสดีค่ะ